พี่น้องภาคใต้ที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องทราบไหมครับว่าขณะนี้การเมืองภาคใต้กำลังถูกครอบงำจากนักการเมืองสีเทาและสีดำผมเชื่อว่ากำลังครอบคลุมไปเกือบทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้ที่มีอุดมการณ์ที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อทำให้การเมืองสะอาดขึ้นการเมืองสะอาดหมายความว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเชิญชวนพี่น้องในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้มาร่วมกับพรรคไทยพรรคดีเอาหัวจิตหัวใจเอาอุดมการณ์มาร่วมในการต่อสู้ที่จะทำให้การเมืองในพื้นที่ภาคใต้กลับมาเป็นการเมืองอุดมการณ์เพื่อประชาชนอย่างแท้จริงมาช่วยกันกวาดล้างการเมืองสีเทากวาดล้างการเมืองสีดำให้หมดจากพื้นที่ภาคใต้ด้วยการมาเป็นผู้สมัครสสของพรรคไทยพรรคดีพี่น้องที่มีอุดมการณ์สามารถร่วมเป็นผู้สมัครและติดต่อมาที่พรรคไทยพรรคดีได้ที่ลิงก์นี้ครับ